อ้าวเจ้าพายุพังซะแล้ว กินน้ำ ปิดเดี๋ยวตะเกียงเจ้าพายุ น้ำโค้ง น้องบัวลำพูเลยนะ ไปเทใส่เต้นอีกไฟไหม้อีกปิดวาล์วปิดฝั่งนู้นโอ้ขบวนอย่ามันเล่นดิเจอน้ำมันออกเนี่ยไม่เนี่ย ปลาหนูไม่ใช่ปลาหนูมันอยู่ข้างบนแต่ว่ากี้มันไม่อยู่เลยคนถ่ายคลิปวันนี้คนถ่ายก๋วยเตี๋ยวสว่างมันจะปิดไม่สนิทอ่ะโอ้มันเสียเลยอันนี้มันนี่ไงไส้ใหญ่หมุนทางโน้นวาวหมุนขวาไม่ใช่ ปิดเลย ซ้ายขวาก็เปิดวาล์วเสียต้องให้หัวก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์กัน ตัวเป็นหนุ่มแล้วทิมลงเลยพี่นอนลงอย่าให้มันกระจายเยอะทิมลงอย่างนั้นแหละเพราะว่าถ้าพุ่งไปปุ๊บมันกระจายไปเยอะอันนี้คือน้องอะไรวาล์วเสียเนี่ย